เฉพาะที่นี่นะครับเรามีอยู่ประมาณ30 กว่าตัวพยายามทำรังเทียมให้เขาเพื่อให้เขาใช่เพื่อให้เขาได้ใช้รังขยายพันธุ์เพิ่มก็มีการปลูกต้นไม้เสริมบ้างอะไรเงี้ยครับเพื่อที่ว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยต้นไม้มันจะได้โตทันที่เขาได้กินได้ใช้นะครับนกไปเกาะที่ต้นมะกอกในสวนผมมากพอมีจ่าฝูงนำมาตัวอื่นมันก็ลงมาด้วยแล้วก็ซื้ออาหารเพิ่มให้เขามันเป็นความสุขครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมกราฟคณาวุฒินะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับที่ผมมาที่นี่นะครับผมมีสตอรี่ครับผมเพราะว่าผมนะครับแอบได้ยินมาว่าที่จังหวัดนนทบุรีแห่งนี้นะครับผมมีนกแก้วที่ใช้ชีวิตอยู่ตามธรรมชาติฝูงสุดท้ายอาศัยอยู่ที่นี่ครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นนกแก้วนะครับที่เลี้ยงเอาไว้นะครับตามบ้านหรือตามสวนสัตว์นะครับหรือว่าที่เลี้ยงเอาไว้เพื่อการศึกษานะครับหรือว่านกแก้วที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยมีก็จริงครับแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะต้องเข้าป่านะครับเพื่อไปซุ่มดูน้องเขาครับผมแต่ว่าทุกคนดูครับดูรอบๆตัวผมนี่ครับผมตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองนะครับมีทั้งตึกมีทั้งอาคารและที่นี่นะครับผมยังมีแหล่งชุมชนอาศัยอยู่บริเวณนี้อีกด้วยนะครับแต่ว่าที่นี่นะครับมีนกแก้วที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติให้พวกเราได้ดูได้ศึกษากันด้วยครับผมแต่ว่าจะเป็นนกแก้วพันธุ์อะไรมีความเป็นมาอะไรยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับไปกันครับนมัสการพระอาจารย์ครับผมสาธุคือผมอยากทราบว่าที่นี่เนี่ยมีฝูงนกแก้วโม่งอยู่จริงไหมครับอ๋อก็มีจริงอยู่บนต้นยางแล้วน้องเขามาอยู่อาศัยที่ต้นยางนี้นานแค่ไหนแล้วครับก็ตามที่คนเฒ่าคนแก่เขาพูดก็ประมาณคงจะ100 ปีได้ครับ100 ปีแล้วอย่างนี้ในตลอด100 ปีที่ผ่านมานี่เรามีการดูแลรักษาต้นไม้หรือว่าการบำรุงตัดกิ่งอะไรต้นไม้อะไรไงบ้างครับอ๋อแต่ก่อนปล่อยเป็นธรรมชาติปล่อยตามธรรมชาติเลยใช่ไหมครับไม่ได้ดูแลบำรุงอะไรแล้วชาวบ้านที่มาทำบุญมากราบไหว้พระพุทธรูปเนี่ยเขาได้ทราบถึงเรื่องนกแก้วโม่งกันไหมครับว่ามีนกแก้วโม่งอาศัยอยู่ที่นี่นะครับอ๋อแต่ก่อนนี่เรื่องนกแก้วโม่งนี่คนพื้นที่ก็เห็นรู้จักมานานแต่คนต่างพื้นที่อย่างคนที่กรุงเทพก็เพิ่งจะมีปีนี้แล้วอย่างวัดทุกวัดเนี่ยครับก็จะมีต้นไม้ใหญ่เป็นของคู่กันกับวัดเนี่ยครับผมคือในหลายๆวัดนะครับก็จะมีการตัดต้นไม้ใหญ่ออกและอย่างวัดนี้นี่มีการดูแลอะไรยังไงบ้างครับโดยมากก็ไม่ได้ปลูกครับแต่เรารักษาไว้เขาจะขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วเราก็คอยดูแลรักษาให้เขาเพราะที่นี่นะครับแต่ก่อนก็คือเป็นสวนและต้นไม้เนี่ยก็คือโตขึ้นเองตามธรรมชาติครับพอสร้างวัดขึ้นมาเนี่ยทางวัดก็ช่วยดูแลรักษาให้ทำให้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยอยู่คู่กับวัดแห่งนี้มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือได้เป็นที่อยู่ให้แก่น้องนกแก้วโม่งอีกด้วยนะครับผมก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับสาธุและในวันนี้นะครับผมนะครับได้นัดกับพี่ทั้งสองคนเอาไว้นะครับผมที่จะให้ความรู้ของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือพี่เลงแล้วก็พี่ตึงนั่นเองครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมอยากทราบว่านกแก้วโม่งเนี่ยคือนกแก้วสายพันธุ์อะไรครับเป็นนกแก้วโม่งสายพันธุ์ไทยครับผมเป็นสายพันธุ์ไทยใช่ครับแล้วผมก็สงสัยนะว่านกแก้วโม่งเนี่ยเขาอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับแล้วเขาอพยพมาจากที่ไหนอะไรกันยังไงบ้างครับก็จะอยู่ที่นี่มานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยรุ่นลุงตึงเนี่ยนะครับขออนุญาตประมาณกี่ปีครับโอ้ประมาณอย่างต่ำๆก็มีถึง60 ปี60นี่คือมาอยู่แล้วหรือว่ามาอยู่ก่อนหน้านั้นอีกครับมาอยู่ก่อนหน้านั้นแต่ในช่วงหลังจาก60เนี่ยเราเพิ่งได้คุ้นเคยกันมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจำนวนของน้องเขาเนี่ยมีเยอะมากไหมครับบริเวณนี้ถ้าเฉพาะที่นี่นะครับเรามีอยู่ประมาณ30 กว่าตัวฝูงนี้เนี่ยเป็นฝูงสุดท้ายของที่นี่จริงหรือเปล่าครับจริงๆถ้าเฉพาะในบางกรวยนะใช่ครับแต่ว่าโดยทั่วจังหวัดนนท์ยังพอมีอีกยังพอมีครับแต่ว่าในบางกรวยตรงเนี้ยคือมีแค่ฝูงนี้ใช่ครับแล้วพวกแนวโน้มที่จะขยายพันธุ์น้องเขาเนี่ยมีแนวโน้มบ้างไหมครับว่ามีครับในแต่ละปีครับ
พวกเขาจะผสมพันธุ์กัน1ครั้งนะครับแล้วในครั้งหนึ่งเนี่ยต่อคอกเนี่ยครับเขาจะตกลูกประมาณ2-3 ตัว แต่เราจะไม่มีทางเห็นไข่เขาเลยเพราะเนื่องจากเขาอยู่ที่สูงอยู่ในรังเราจะเห็นเขาเฉพาะตอนที่เขาฟักเป็นตัวแล้วเขาจะโผล่หน้าออกมาให้เราเห็นเท่านั้น ตอนเป็นไข่เราไม่สามารถคือดูได้เพราะมันสูงมาก ใช่ครับนั่นนะครับเกาะอยู่ตัวหนึ่งกิ่งลองส่อง เห็นแล้วน้องเขาเนี่ยอาศัยอยู่บนต้นไม้ประมาณไหนครับ น้องเขาจะอยู่บนต้นไม้สูง ต้องสูงใช่ไหมครับ สูงระดับ 20-30 เมตรขึ้นไปแล้วโดยทั่วไปที่เราพบก็คือจะเป็นยางนาใหญ่ครับเพราะนกพวกนี้เขาไม่อยู่ที่ต่ำต้นไม้เตี้ยๆเขาไม่อยู่ครับ วิธีหาอาหารหรือว่าอาหารที่น้องเขากินเนี่ยมีอะไรบ้างและเป็นยังไงบ้างครับ ก็โดยทั่วไปนกแก้วโม่งอะครับเขาสามารถกินอาหารได้หลากหลายชนิด กินได้ตั้งแต่ยอดไม้ลูกไม้ผลไม้ โดยมากเขาจะไปเป็นกลุ่ม2 ตัว 3 ตัว 5 ตัวแล้วแต่ครับเขาจะกินล่อนลงกินตามยอดไม้ต่างๆนะครับคือน้องเขาจะกินแต่พวกพืชกับผลไม้ ใช่ครับ ไม่กินเนื้อสัตว์เลย ไม่กินเนื้อสัตว์ครับครับ น้องเขามีช่วงผสมพันธุ์กันเนี่ยเขาจะผสมพันธุ์กันช่วงไหนเดือนไหนบ้างครับ ช่วงฤดูที่เขาจะจับคู่ผสมพันธุ์กันนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงประมาณพฤศจิกาครับพฤศจิกาธันวานะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงผสมพันธุ์จับคู่วางไข่นะครับแล้วก็จะวางไข่เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณสัก20 กว่าวัน2 อาทิตย์ประมาณนั้น20 กว่าวันแล้วก็จะฟักเป็นตัวเวลาการเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยครับผมเขาจะแบ่งไหมครับว่าตัวเมียคอยป้อนข้าวลูกตัวผู้ออกไปหาอาหารอะไรมีแบ่งกันอย่างนี้ไหมครับพระเอกเด่นเลยคือตัวผู้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ป้อนอาหารครับตั้งแต่ตัวเมียวางไข่กกลูกนะครับจนเลี้ยงลูกเลยนะครับตัวผู้จะเป็นตัวเดียวที่หาอาหารมาป้อนถ้าตัวผู้ออกไปข้างนอกแล้วอย่างเงี้ยครับผมก็เหลือแค่ตัวเมียกับลูกๆใช่ไหมครับมันจะมีแบบศัตรูตามธรรมชาติของน้องแบบมากวนน้องอย่างนี้ไหมครับถ้าเป็นในระยะที่เขาเป็นไข่ครับก็จะมีกระรอกงูครับใช่ครับงูที่จะมากินเขาได้นะครับด้วยปัจจัยของสภาพแวดล้อมต่างๆในปัจจุบันมันอาจจะแบบเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะและในปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีแบบเพาะพันธุ์หรือว่าดูแลน้องนกแก้วโม่งเนี่ยอย่างไรบ้างครับพยายามทำรังเทียมให้เขาเพื่อให้เขาใช่เพื่อให้เขาได้ใช้รังขยายพันธุ์เพิ่มครับผมแล้วก็มีการปลูกต้นไม้เสริมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่ว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยต้นไม้มันจะได้โตทันที่เขาได้กินได้ใช้นะครับแล้วการสร้างรังเทียมเนี่ยคือเหมือนเราเป็นการช่วยน้องเขาสร้างบ้านเหรอครับก็อย่างนั้นครับเพราะว่าจริงๆนกพวกนี้เขาไม่สามารถสร้างรังเองได้อ๋อเหรอครับงั้นผมขออนุญาตให้พี่เล้งกับลุงตึงนะครับผมพาผมไปชมน้องเขาหน่อยได้ไหมครับได้ครับยินดีเลยครับได้ครับผมเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปยืนข้างบนนะครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กับประธานชมรมนกแก้วโม่งวัดสวนใหญ่นะครับผมพี่วินัยนั่นเองครับพี่วินัยสวัสดีครับสวัสดีครับครับจุดเริ่มต้นครับของพี่วินัยเนี่ยในการที่มาสนใจเรื่องนกเนี่ยเริ่มมาจากอะไรและเริ่มมาประมาณกี่ปีแล้วครับท่านนับก็ย่างปีนี้ปีที่10แล้วปีที่10ครับคือเราเห็นว่าปีหลังน้ำท่วมปี54เนี่ยครับนกไปเกาะที่ต้นมะกอกในสวนผมมากพี่สาวเนี่ยแกก็อายุเยอะแล้วก็บอกว่าถามผมว่ามันกินอะไรครับผมก็บอกว่ามันกินเมล็ดทานตะวันแกก็ไปซื้อเมล็ดทานตะวันมาแล้วมันก็ลงมาแค่ 4-5 ตัวพอมีจ่าฝูงนำมาตัวอื่นมันก็ลงมาด้วยแล้วก็ซื้ออาหารเพิ่มให้เขาซึ่งมันเป็นความสุขครับทีนี้กัปรู้เรื่องนกแก้วโม่งวัดสวนใหญ่เยอะแล้วครับกัปเคยได้ยินคำว่าสมันไหมสมันเคยได้ยินครับผมแต่ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆครับคือสมันเนี่ยพวกเราประมาทกันเองตัวสุดท้ายเนี่ยที่เสียชีวิตไปเนี่ยไม่ห่างจากบ้านเรานะไม่ห่างจากกรุงเทพเลยหรอครับจากทุ่งรังสิตเสียชีวิตที่ทุ่งรังสิตนี่เองก็คงจะโดนทำร้ายกระสู้ก็เคยได้ยินครับกระสู้กูปีอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนี้เราอาจจะเห็นแค่กระสู้ที่ตายแล้วสตาร์ฟเอาไว้ที่เขาดินครับแต่ตัวจริงเราไม่เห็นแล้วครับกัปฟังเรื่องสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วกัปรู้สึกยังไงบ้างก็รู้สึกว่า
การที่น้องเขาสูญพันธุ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมันหรือว่ากระสู้อะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดมาจากความประมาทแล้วก็ความไม่ได้ใส่ใจของมนุษย์เราเองเนี่ยแหละครับผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้าเหมือนกันนะครับกับการที่แบบน้องเขาจะต้องมาสูญพันธุ์เพราะว่าเป็นเพราะเราซะส่วนใหญ่ในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆอะไรพวกนี้เราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับนกแก้วโม่งไหมครับ ก็พี่มั่นใจนะว่าจะไม่ให้เป็นนกแก้วโม่งไทยแล้วเนี่ยจะไม่ให้เป็นเหมือนสมันกับกระสู้ ครับ ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่าน ครับ ผ่านทางรายการนี้นะคืออย่าไปเห็นหรือประมาทว่าเอ้ยมันเยอะยังอยู่เยอะไม่เป็นไรนะครับ เราต้องรีบทำตั้งแต่วันนี้ ใช่ครับ ถ้าปล่อยไปมันจะสาย ใช่ครั พอสายแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้ ใช่ค เพ รับ ราะชีวิตเขาก็เหมือนชีวิตเรา ผมได้ยินว่ารังเทียมนี่คือมีประโยชน์ในการใช้ชีวิตของน้องนกแก้วโม่งมากๆเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ ถ้าไม่มีเขาก็ต้องไปเสาะหากิ่งไม้แห้ง แล้วก็เจาะเข้าไป งั้นผมขออนุญาตไปทำรังเทียมอาสา เชิญ ช่วยทำรังเทียมให้น้องเขาด้วย เดี๋ยวผมจะ ไไห ให้คุณชัยวัฒน์เป็นคนชี้ว่ายังไงดีกว่า ได้ครับ ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีคนแบบเข้ามาสนใจหรือว่ามีสื่อมวลชนอะไรเข้ามาสนใจในจุดนี้มากยิ่งขึ้นอยากถามพี่เล้งหน่อยครับว่าในฐานะที่พี่เล้งเนี่ยคอยเฝ้าสังเกตน้องเขามานานมากเนี่ยพี่เล้งรู้สึกยังไงบ้างครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ดีใจที่มีคนให้ความสนใจตรงนี้มาก ครับ นะแล้วก็มีสื่อต่างๆ หรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ อืม ในด้านเรื่องการดูแลนกแก้วโม่งอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็รู้สึกดีเลยครับ ก็เป็นการสร้างบ้านให้น้องเป็นการช่วยทำให้น้องเขามีชีวิตที่ยืนยาวมากยิ่งขึ้น ประมาณนั้น เอง ครับ เห็นแบบนี้แล้วนะครับรู้สึกว่าความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายทางชีวภาพของธรรมชาติ ยังงดงามอยู่เสมอครับ แม้ว่าจะอยู่ในเมืองที่มีแต่ผู้คนพลุกพล่าน สิ่งมีชีวิตต่างๆ ก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติได้อย่างไร้รอยต่อเลยครับและสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกัน เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้การอยู่ร่วมกันมีความสุขและดำรงอยู่ได้ตลอดไป เหมือนกับพี่ๆที่ทำทุกอย่างเพื่ออนุรักษ์ให้นกแก้วอยู่คู่กับชุมชนได้อย่างปลอดภัยครับไม่มีการสูญพันธุ์หรือหายไปจากพื้นที่ โดยการร่วมมือของชุมชน นักวิชาการ หรือผู้ที่สนใจและผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันช่วยกันดูแลรักษาอนุรักษ์ความอุดมสมบูรณ์ของความหลากหลายทางชีวภาพในท้องถิ่น และเป็นตัวอย่างของแนวทางการปฏิบัติที่ดีให้กับพื้นที่อื่นอีกต่อไปครับ